วัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะครับกับก๊อฟสายซุ่มดำยิงปลานะครับวันนี้เราก็มาซ้ำหมายเดิมนะครับอ่างน้ำพานกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้มากับเซียนนกยุทธนาการหอมนะครับหัวเรือครับกำลังดันเรือออกไปอยู่นะครับทิวทัศน์บรรยากาศนะครับยามเช้านะอ่างน้ำพานนะครับฝั่งท่าแพบ้านแม่นะครับฝั่งนี้ดอกบัวแดงนะครับบานสวยงามนะครับสวยงามนะครับดอกบัวแดงนะครับดอกบัวแดงบานเต็มอ่างเลยนะครับตอนนี้วันนี้มากัน4คนนะครับประกอบด้วยผมก๊อฟสายซุ่มนะครับแล้วก็เซียนนกยุทธนาการหอมพานปลาลุ่มน้ำโขงนะครับแล้วอีกทีมงานหนึ่งก็ทีมงานอีสานสายขั้วนะครับตอนนี้รออยู่ที่ท่าแพบ้านแมดนะครับมากัน2คนกับบ่าวโจ๊กอีกคนนึงนะครับรวมกันเป็น4คนนะครับวันนี้อ้ายมา4คนโอเคครับผมเดี๋ยวเรามารอติดตามชมผลงานกันเลยนะครับเดี๋ยวผมจะลงน้ำแล้วล่ะครับอีกสักหน่อยขี่เรือออกไปหมายก่อนโอเคครับตอนนี้เราก็ขับเรือมาถึงหมายกันแล้วนะครับตอนนี้วันนี้ลุยกันเกาะปู่โอนะครับมาขอปลาปู่ท่านไปกินนะครับวันนี้นะครับมากัน4คนนะครับอ้ายมา4คนครับวันนี้ครับประกอบด้วยอีสานสายนะครับบ่าวบอยนะครับตามด้วยบ่าวโจ๊กครับผมบ่าวโจ๊กแล้วก็เซียนนกยุทธนาการหอมนะครับพานปลาลุ่มน้ำโขงนะครับน้ำโขงก็ไม่รู้จะใสเมื่อไหร่นะครับตอนนี้ก็มองเห็นประมาณ70 เซนครับผมช่วงนี้ก็ต้องหาดำยิงปลาน้ำพานก่อนนะครับเพราะว่าค่างวดรถถามหาอยู่ โอเคครับเพื่อนๆรอรับชมกันเลย
ค